คนอาจจะงงว่าทำไมผมจึงเป็นงี้คือเมื่อกี้สระผมมาแล้วก็ได้ผมหมาดๆนิดนึงนะคะแล้วนี่คือกำลังจะเตรียมตัวเพราะว่าวันนี้เราจะไปเอเวอร์แลนด์กันนะคะคนอาจจะงงว่าไปสวนสนุกอีกแล้วเหรอใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปสวนสนุกอีกคือจะบอกว่าจริงมาเกาหลีเป็น10 รอบใช่ไหมแล้วก็นี่คืออยู่เกาหลีแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่ไปเอเวอร์แลนด์หรือว่า Lotte World จริงแทบจะไม่ได้เล่นเครื่องเล่นขนาดนั้นเลยอย่างเอเวอร์แลนด์คลิปล่าสุดที่จริงทำเนี่ยคือมันปลายปี2021นะคะแล้วตอนนั้นจริงไปตอนมันแบบ-12 -14 -16 ประมาณเนี้ยหนาวไม่ไหวเล่นอะไรก็คือทรมานเหตุผลที่จริงจะไปเอเวอร์แลนด์อีกคือจะไปตะลุยเล่นเครื่องเล่นถ้าใครสงสัยว่าเอเวอร์แลนด์จองตั๋วไงจริงจองผ่านคลุกนะคะอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ราคาในแอปคลุกที่เป็นตั๋วแบบ all day แบบวันหนึ่งก็คือ900 กว่าบาทคือมันถือว่าไม่แพงเลยเอเวอร์แลนด์จะถูกกว่าหลายๆที่แล้วมันไม่ยุ่งยากอะไรคือเราแค่กดในแอปแล้วเขาก็จะส่งเป็นเมลมาก็คือจะเป็น e-ticket พอเราไปถึงข้างหน้าเราก็แค่แบบแล้วก็คลิปนี้คือจริงถ่ายช่วงเกือบกลางมีนานะคะเกาหลีอุ่นขึ้นแล้วทุกคน finally เหมือนช่วงที่ผ่านมา 2-3 วันนี้ก็อุณหภูมิกลางวันประมาณ15 16 17 18 องศาแต่วันนี้กลางวัน22 องศาแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่8นะคะก็คือจะเป็นวันที่อบอุ่นหัวใจมากๆคือแบบเมื่อ2 วันก่อนยังต้องใส่แพดดิ้งแต่ว่าวันนี้คือจริงจะใส่เป็นแบบเสื้อใส่เดี่ยวข้างในให้มันมีเลเยอร์นิดนึงเผื่อหนาวแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตนะคะใส่คาร์ดิแกนแล้วก็กระโปรงอันนี้แล้วก็จะใส่บูทแล้วก็กระเป๋านะคะจริงก็มีตุ๊กตาห้อยเพื่อแมทชิ่งกับชุดด้วยถ้าเป็นอากาศประมาณนี้ใส่คาร์ดิแกนใส่สเวตเตอร์โดยที่ไม่ต้องใส่เอาเตอร์หนาๆก็กำลังโอเคนะคะแต่ถ้าหนาวกว่านี้ใส่โค้ทแจ็คเก็ตกันลมอะไรอย่างนี้ก็ดีนะคะแต่ว่าวันนี้เราไปเล่นเครื่องเล่นจริงก็เลยคิดว่าไม่ควรใส่อะไรหนาเกินไปมันเถอะทะแล้วก็อาจจะร้อนแล้วก็ที่สำคัญมากๆคือเวลาที่คนมาเกาหลีคนจะรู้สึกว่าอากาศมันก็เย็นกว่าประเทศไทยกันแดดใดๆก็อาจจะไม่ต้องทาแต่ว่าวันนี้เราจะไปเล่นเครื่องเล่นแล้วคือแดดมันจะแบบส่องเต็มที่เพราะว่ามันคือ outdoor เนาะฉะนั้นถ้าไม่ทากันแดดดีๆก็คือหน้าไหม้แน่นอนนะคะต่อให้จะเป็นเกาหลีก็ตามกันแดดที่จริงใช้จะเป็นของ L'Oreal ตัวนี้นะคะอันนี้คือเป็น the best affordable drugstore sunscreen เลยคือใช้ดีมากทุกคนแดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ไม่แสบหน้าไม่วอกไม่หนาไม่รบกวนเมคอัพแล้วก็ไม่อุดตันด้วยตัวนี้คือ L'Oreal UV Defender สีแดงนะคะอันนี้คือแคปเราไปซื้อตามได้เลยเพราะว่ามันใช้ดีมากก่อนใช้ก็อย่าลืมเขย่านะคะส่วนนี้คือเขาเป็นสูตรที่เนื้อบางเบาที่สุดนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายมากจริงทา2 ข้อนิ้วก็ไม่มีปัญหาเลยพกไปเติมระหว่างวันก็ได้ทาทับเมคอัพก็ได้แล้วก็ซึมไวมากมี SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัวกันทั้ง UVA UVB ลอง UVA กันน้ำกันเหงื่อกันมลภาวะสภาพผิวไหนก็ใช้ได้หมดเลยตัวนี้คือเราสามารถทาได้แบบทุกวันนะคะยิ่งทายิ่งดีนะทุกคนนี่นะทุกคนคือจริงพูดไปแค่ไม่กี่วิเขาซึมไปเรียบร้อยแล้วอะแล้วมันจะไม่ได้แบบว่ามันผิวอะไรเลยนะคะคนผิวแห้งก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าผิวจริงอะมาอยู่เกาหลีจริงก็แบบผิวแห้งแล้วตัวนี้คือเขาจะมี Net Lock เทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์ของทาง L'Oreal จะทำให้กันแดดเกาะผิวได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ทำให้ปกป้องผิวได้ดีกว่าเดิมนะคะเป็นกันแดดคุณภาพสูงที่แบบราคาย่อมเยาวมากใครที่สงกรานต์เตรียมจะไปลุยที่ไหนก็แนะนำกันแดดตัวนี้นะคะจ้าอันนี้เดี๋ยวจริงจะพกไปเติมระหว่างวันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไปออกแดดนานเราควรรีแอพพลายซันสกรีนทุกๆ 2-3 ชั่วโมงยังไงถ้าใครสนใจจริงใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปก็ไปจัดกันได้นะคะใช้ดีมากจริงเดี๋ยวจริงขออนุญาตไปจัดการผมแล้วก็แต่งหน้าแล้วเดี๋ยวไปเอเวอร์แลนด์กันนะคะจริงจะนั่งบัสไปมันก็จะไปถึงที่นู่นเลยมาเจอกันทุกคนเมื่อกี้ก็คือจริงนั่งบัสเลยป้ายเขาไปจอดที่เอเวอร์แลนด์แล้วก็เราไม่ได้ลงเขาก็เลยไปป้ายต่อไปอันนี้ก็เลยมานั่งชัตเตอร์บัสนะคะเพิ่งรู้ว่าเขามีชัตเตอร์บัสถ้าสมมติว่าเรามาลงที่สถานีที่ชื่อว่า Everland Station ก็จะมีชัตเตอร์บัสอยู่ข้างๆถ้าถามว่าจริงมากับใครก็คือมากับน้องคนดูนะคะ ไม่มีเพื่อนบรรยากาศนี่นะคะถ้านั่งชัตเตอร์บัสมาคือเขาจะมาจอดตรงนี้เลยแต่ก่อนที่จริงมาแล้วนั่งเป็น Express Bus มาเขาก็จะไปจอดที่ข้างหลังนะคะ두 분 맞으시죠? 두 분 입장 도와드릴게요. ทุกคนถึงเอเวอร์แลนด์แล้วนะคะแล้วอันนี้คือมาในวันที่อากาศกำลังดีแดดแรงนิดนึงแต่ว่ามันอุ่นอะไม่ทรมานมาถึงสวนสนุกเราก็ต้องเข้ามาดูที่คาดผมนะคะที่นี่เขามีขายทิวลิปซื้อไปปลูกที่บ้านนี้หรอ Oh my god so cute นี่อันนี้เป็นแบบว่าแมกเนตที่แบบเกาะๆทุกคนอันนี้คือเป็นอะไรที่ฉลาดมากนะเขามีจัดแรงกิ้งเพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบอันไหนแบบสวยคนใส่เยอะ
มันก็จะดูเด่นๆไปนิดนึงว่าแบบนั่งโรลเลอร์โคสเตอร์ก็เห็นนะทุกคนยางมัดผมก็เป็นชิวลิปอุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะที่คาดเพิ่มเติมนะคะเอาดีๆก็เยอะอยู่นะแต่ว่าเขาจัดเป็นระเบียบมากเลยอ่ะหรือว่าเราจะเอาอันนี้มันก็ดูใหญ่สำหรับออฟฟิศอยู่นะทุกคนใหญ่หรอไม่ใหญ่ใหญ่อยู่นะมันครึ่งหน้าเราเลยนะพาวฟิตเช็คน่ารักมากเข้ากับน้องมากแล้วอันนี้มันแบบแน่นมากนะแมกเนตดีเดี๋ยวมาดูว่าดีจริงไหมตอนที่ไปเล่นอยู่ไม่รอดทุกคนแดดแรงมากแบบเผาๆนิดนึงแล้วก็อันนี้คือจริงจะเช็คให้ดูปกติถ้าใครเปิด weather ใน iPhone อ่ะมันจะมีเขียนว่า UV index เท่าไหร่ก็คือค่าของ UV สูงไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนเนี้ย UV index อยู่ที่5ก็คือ moderate แต่ว่าเขาก็จะมีการแนะนำว่าให้ใช้ sun protection จนถึง4 โมงตอนนี้คือ19 องศาแต่ว่าแดดแบบสุดยอดทุกคนวันนี้แดดแรงมากท้องฟ้าก็เลยขาวแต่คือกระต่ายอ่ะมันสูงกว่าต้นไม้อ่ะอุ้ยมันน่ารักมากเลยอะเขาอาจจะไม่รู้ว่าไปไว้ที่ไหนดีเพราะมันใหญ่มากก็เลยไว้อยู่ข้างตรงนี้ทุกคนที่นี่ก็มีกวางยานะคะคือก่อนหน้าเขาก็มีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแค่ช็อปแต่ก็ยังมีอยู่เซอร์ไพรส์เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะเฮ้ยมันเคยนี่เลยอ่ะแบบกวางยาอันใหม่เลยอ่ะ Oh my god น่ารักมากอุ้ยอันนี้น่ารักมากWhat เขามีตู้นี้ด้วยเอสปายังไม่เคยมีเฟรมแบบอย่างนี้เลยโอ้ยน่ารักมากก็คือหน้าหลุดหมดเลยคือที่เนี่ยพอเข้ามาแล้วเราก็แบบเดินเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยจะบอกว่าอันนี้คือจริงเลือกวันที่แดดแรงๆมาเพราะว่าเมื่อวันก่อนฝนตกแต่วันนี้ก็คือเรียกว่าแดดแรงสุดในรอบสัปดาห์เลยวะมันแรงแค่ไหนคือตอนแรกนี่ก็จะเอามาแต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดวันนี้ก็เลยแบบโอเคสรุปตาแทบบอดอันนี้คือยังมีป้าย NCT Dream อยู่นะคะตามนี่ตรงนี้มีลายเซ็นน้องๆด้วยนี่คือกวางยา Take Overเมนูเขาก็จะมีฮัทดอกมีไก่ชูโรสใดๆประมาณนี้ใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวนึงนะซ้อมทางน้อยกว่าที่เราคิดเพราะอะไรปะอันนี้คือน้ำตาลหมดแต่ข้างในเป็นชีสนะคะทุกคนจริงเจอไส้กรอกแล้วเมื่อกี้เกือบทิ้งแล้วเพราะว่ากินไปตั้งครึ่งหนึ่งนะอย่างน้อยก็ไม่โปรตีนเริ่มเลยเดี๋ยวจะเล่นเครื่องแรกนะคะโอ้ my god ไม่ใช่ผมเขาน่ากลัวมากเย้เริ่มได้ตรงนี้คนเมื่อกี้เขาเปิดเพลงน้อง Dream Better Than Gold ใช่เลิศอยู่นะเลิศพอเปิดเพลง Dream ไม่แต่คือตอนแรกอะพอเราดูข้างนอกมันดูไม่สูงเลยพอไปจริงๆอะเหมือนตอนที่มันเหวี่ยงอะมันจะมีจุดที่เราไปอยู่ข้างบนสุดด้วยแล้วอันนั้นคือสูงมากโอเคเต็ม10ให้สัก7อันนี้เราจะมาเก็บไวกิ้งกันนะคะร้อนหัวร้อนมากเลยทุกคนเมื่อกี้ขึ้นไวกิ้งมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะคะก็คือให้เอาของแบบไว้ตรงระหว่างขาอะไรอย่างนี้ก็โอเคนะคือไม่ถึงกับน่ากลัวเพราะว่ายังมีเด็กเล็กที่แบบตัวยังไม่พ้นที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเขามานั่งเล่นหลายคนอยู่ให้5ก็คือเล่นแบบเอาลมแต่ว่าวันนี้แดดร้อนมากเหงื่อเริ่มออกทุกคนข้างๆมีตู้เกมเพียบเอสปาก็เลยมานะคะอันนี้คือเป็นทางเข้านะคะ SMCU Espa Garden ก็เป็นโฟโต้สปอตอีกอันนึงนะคะเห็นคนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก
ถ้าใครยังไม่เห็นนะคะจริงไปอยู่ในคลิปสปาด้วยทุกคนแบบว่าคลิปรีแคปคอนปกติจริงไม่ค่อยเล่นเครื่องเล่นที่มีน้ำเลยแต่ว่าอันนี้เราจะมาลองกันนะคะ Thunder Falls เพิ่มมันสระผมเลยอะเปียกแล้วคือเมื่อกี้เขาก็บอกว่ามันอาจจะมีเปียกเล็กน้อยนะแต่พอที่ลงตู้มาทุกคนน้ำมันก็เข้ามาในเรือประมาณหนึ่งกระเป๋านี้ก็คือเปียกก้นก็คือเปียกแต่ว่าถ้าออกมาเขาก็จะมีพัดลมให้นะคะแต่พาวทำไมโดนหนักจังวะใช่เขาครึ่งนึงเลยถ้าใครสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้จึงไม่เปียกจริงอะกดคาร์ดิแกนแล้วก็มาคลุมหัวอย่างนี้มันก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่คาร์ดิแกนก็แบบเปียกๆอยู่นะแล้วแดดคือแบบแรงมากทุกคนเมื่อกี้ต้องแบบปิดอย่างนี้ไว้เพราะว่ากว่าเรือมันจะขึ้นไปอ่ะก็คือคำแนะนำคือถ้าใครมาแล้วผมอยากส่ง ก็อาจจะต้องพกหมวกหรือว่าอะไรคลุมผมไว้นะคะแต่ว่าอันนี้จริงทำ Brazilian blowout มามันก็เลยแบบโอเคผมตรงเดี๋ยวจริงจะเติมกันแดดให้ดูนะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเติมกันแดดไงคือจริงๆตัวเนี้ยจริงเคยพกไปลอตเต้เวลกับเพื่อนแล้วก็เติมระหว่างวันแล้วแต่ว่าคลิปนั้นคือไม่ได้ตัดอะไรก็เลยแบบว่าไม่ได้โชว์แต่จริงๆอันเนี้ยเราสามารถตบเข้าหน้าได้เลยจะใช้มือหรือว่าใช้พับอะไรก็ได้นะคะต้องค่อยๆตบเข้าหน้านะคะไม่ใช่ถูปืดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้เมคอัพมันสมัชคือเขาซึมเข้าผิวเลยนะทุกคนเหมือนเนื้อเขาแบบบางเบามากแล้วก็ซึมเข้าผิวดีอะสปามันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใครลงแค่รองพื้นเบาๆมาอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าใครลงแป้งเยอะมันก็อาจจะแบบว่าทำให้แป้งหลุดบ้างนิดนึงก็สามารถเติมได้ปกติแต่ว่าพกมาเติมระหว่างวันก็ดีถ้าเราต้องมาเจอแดดหนักๆนี้ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าหมองเพราะว่ากันแดดจริงๆมันควรรีแอพพลายระหว่างวันด้วยตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนเป็นแบบว่าสวนทิวลิปมั้งสวนดอกไม้หรืออะไรสักอย่างทิวลิปเนาะแต่ว่าเขายังไม่ได้แบบว่าเปิดอะไรนะคะน่าจะตั้งแต่วันที่17 มีนาเป็นต้นไปอุ้ยแต่มันสวยมากเลยอ่ะดูดิมาที่บัมเปอร์คาร์นะคะบัมเปอร์คาร์ก็ยังเป็นธีม NCT 127อยู่ทุกคน Too bad is one Porsche ตรงกำแพงก็จะมีลายเซ็นด้วยนะคะนี่น่ารักมากนี่รถแดงยันนี่จริงมาอันนี้คือวันศุกร์นะคะคนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าเครื่องเล่นแต่ละเครื่องนี่ต่อคิวแป๊บเดียวเท่านั้นนี่นะคะทุกคนข้างหน้านั้นคือ Fairy Town ที่เป็นโซนใหม่แต่ว่าเขาจะเปิดวันที่17อันนี้จริงมาก่อนหน้าเสียดายทุกคนโอ้ my god ทุกคนสิ่งที่จริงไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือที่ Express ปิดซ่อมบำรุงปิดตั้งแต่วันที่6 มีนาถึง10 มีนาซึ่งจริงมาวันที่10 มีนาอันนี้มันเดจาวูรอบที่แล้วที่จริงมาเขาปิดเพราะว่าอากาศหนาวไปแต่รอบนี้คือปิดปรับปรุงโอ้ my god โอ้ my god ทำไงดีอ๋ออันนี้ก็กวางยามาเลยอันนี้คือได้ยินเสียงเพลง Illusion ก็เลยมานะคะเอ๊ะงงอะเรามาลงเรือลำเดียวกับคนอื่นน้ำเขาใสมากเลยทุกคนแล้วก็มีน้องล่องอยู่น้องเป็ดน่ารักมากทุกคนโดนเอสป้าหลอกมาก็คือเข้ามาเพราะว่าได้ยินเพลงของเอสป้าสรุปเปียกคือความแตกต่างระหว่างอันนี้กับอันเมื่อกี้ก็คืออันเมื่อกี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือนสไลเดอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นการล่องไปตามป่าอเมซอนมีน้ำกระฉอกชุบซึ่งน้ำมันไม่ใช่กระฉอกแบบชุบอย่างเงี้ยมันตูมเข้ามาอย่างงี้น้องก็เปียกเยอะมากจริงก็แบบว่าผมเปียกอย่างงี้เมื่อกี้กล้องก็โดนน้ำด้วยแต่ว่าก็โอเคเลยนะเหมือนเป็นเครื่องเล่นที่เล่นได้นานสุดเต็ม10จะให้สัก7.5ชอบทุกคนกางเกงน้องคือเปียกแถบวันนี้เข้าเปียกเยอะมากอ่ะเมื่อกี้เปียกครึ่งมากินข้าวนะคะซึ่งเมนูเขาอันนี้เป็นแบบต๊อกโบกีไก่ทอดใดๆของทอดอันนี้เป็นไก่ทอดเป็นฟรายและอันนี้ก็เป็นต๊อกโบกีกับปลาหมึกทอดแล้วก็โอเด้งนะคะแล้วอันนั้นเป็นข้าวปั้นที่เขาไปชุบแป้งทอด
ต๊อกที่เป็นของหวานแล้วฟาโมโอเด้งมันอร่อยนึงโอเด้งอร่อยมากเลยทุกคนโอ้ยทุกคนน้องกระตุยโอ้อันนั้นเขามีหูข้างเดียวเหรอในรูปมีหูสองข้างแล้วทำไมน้องว่าน้องมีหูข้างเดียวเหลือข้างเดียวเหรอทุกคนจริงสังเกตแล้วน้องพับหูอยู่ข้างหลังนะคะไม่ได้เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงจริงก็ตกใจหมดเลยนี่นะคะเผื่อใครเป็นห่วงจะให้ดูว่าหูน้องอยู่ตรงนี้อันสีอันนั้นเป็นบีเวอร์นะคะโอ้ my god น่ารักมากน้องพอยต์ขาออกมานะคะอันนี้คือสล็อตเผื่อใครดูไม่ออกไม่มีอันไหนดูออกเหมือนนี่เลยเหมือนกาบมะพร้าวอ่ะโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยน้องหน้าน้องเหมือนไดโนเสาร์เลยอะเฮ้ยทุกคนอันนี้คือสิ่งที่น่ารักที่สุดอันนั้นคืออะไรคือหัวโจกปะแล้วก็มีพักพวกน้องแบบเหมือนรอฟังคำสั่งอ่ะอันนี้คือถ้ำของน้องเสือนะคะเป็นแบบอยู่ในตู้กระจกนี้คือที่จริงเคยไปอันนั้นจะเป็นการนั่งรถแล้วก็ดูเป็นเหมือนไวล์ไลฟ์แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะแมวยักษ์สวยมากทุกคนมันแบบน่ารักมากสวยมากช้าด้วยนะคะแฟรี่เทลมากอันนี้มีการแบบว่าหาผีเสื้อที่เหมาะกับเราด้วยนะคะว้าวเหมือนกันเหรอโอ้ทุกคนเมื่อกี้ซื้อไอติมมาถ่ายรูปแป๊บเดียวมันละลายอย่างนี้เลยคือเกาหลีไม่หนาวแล้ว ทุกคนอันนี้คือเป็นสภาพยมๆเพราะว่าเดินลอกมากแล้วก็เล่นเท่าที่เล่นได้ดูนู่นดูนี่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการมาเอเวอเรสต์ที่คุ้มถึงแม้ทีเอ็กเพรสจะปิดก็ตามเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับทุกคนเมื่อกี้คือเสร็จจากเอเวอเรสต์ก็กินหม่าล่ากันแล้วก็เมามอยจนถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วจริงก็กลับมาบ้านแบบตุยมากแต่เดี๋ยวจะลบหน้าให้ดูว่าผิวมันยังโอเคเสี่ยงไปแล้วอะนี่นะคะอันนี้คือจริงลบงานผิวออกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วคือผิวอ่ะมันปกติมากแล้วก็ไม่มีการไหม้หรือว่าแสบลอกอะไรเลยระหว่างวันเหมือนกันแดดของ L'Oréal ตัวนี้เราสามารถทาแบบไปลุยกิจกรรมกลางแจ้งได้จริงๆไปสวนสนุกโดนแดดหลายชั่วโมงมากก็ยังโอเคแล้วก็ใครจะทาไปทะเลทาไป everyday ก็ได้แล้วผิวก็ไม่ได้หมองคล้ำขึ้นนะคะปกติเจอแดดหนักขนาดนั้นน่าจะต้องแบบมีความแบบเหมือนโดนสาบนิดนึงแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบปกติมากๆฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหากันแดดดีๆไปทำกิจกรรมช่วงหน้าร้อนช่วงนี้แนะนำของ L'Oréal เลยจริงๆมันใช้ดีมากทุกคนงงเลยสิว่าทำไมจริงโผล่มาหน้าเต็มอีกรอบคือจะบอกว่าเมื่อวานที่จริงไปเอเวอร์แลนด์แล้วจริงก็อาบน้ำใดๆจริงก็น็อกเลยคือพอหลับปุ๊บไม่ถึง3 นาทีจริงหลับแล้วแบบกระตุกเลย คือมันเหนื่อยมากเช็คใน iPhone แล้วจริงเดินไป10 กว่าโลนะคะกล้ามเนื้อก็คือแบบยึดมากเมื่อยมากแต่คือรอบนี้ไปเอเวอร์แลนด์เป็นรอบที่จริงได้เล่นเครื่องเล่นหลายเครื่องมากถึงที่ Express จริงจะไม่มีบุญเล่นก็ตามจริงผิดเองแหละที่จริงไม่ได้เช็คแต่ว่าเขาไม่มีประกาศภาษาอังกฤษจริงอ่านภาษาเกาหลีได้ก็จริงแต่จริงก็ไม่ได้เข้าไปเช็คเองอันนี้ก็เป็นความผิดจริงก็อาจจะไม่มีดวงเล่นด้วยก็น่าเสียดายมากแต่ว่าจริงก็เล่นเครื่องเล่นอื่นไปเยอะมากเหมือนกันที่เอเวอร์แลนด์อ่ะคือเราแค่ซื้อตั๋วเป็นทิกเก็ตสำหรับ all day ไม่ถึง1,000ประมาณ900กว่าแล้วเราก็เล่นเครื่องเล่นได้ทุกอย่างเลยไม่ต้องซื้ออะไรเป็นแบบไม่ต้องซื้อ fast pass อะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันไม่ได้รอนานขนาดนั้นที่จริงชอบ
ชอบที่สุดเลยก็คือบ้านผีเสื้อนั้นที่เป็นแบบให้ไปดูผีเสื้อแต่ก็นั่นแหละทุกคนจริงเป็นคนที่ชอบไปสวนสนุกจะเห็นได้ว่าจริงทำฟลอกสวนสนุกเยอะมากจริงก็ยังจอยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นถ้าใครจะไปสวนสนุกไปเล่นกิจกรรมใดๆเล่นรถไฟเหาะใดๆก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยอันนี้ไม่ใช่แค่แบบว่าขายของแต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะไม่งั้นแบบมันไม่ใช่แค่แบบผิวค้ำแต่ว่าหน้าจะเหี่ยวก่อนวัยด้วยยังไงก็หวังว่าทุกคนจะเอนจอยกับคลิปนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยใครมีแผนจะมาเกาหลีก็อย่าลืมไปเที่ยวเอเวอร์แลนด์ด้วยมันก็สนุกดีแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย